สวัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กซิฟฟ่อนทุเรียนสูตรเค้กซิฟฟ่อนเนื้อนุ่มหอมกลิ่นทุเรียนมากใครชอบทานทุเรียนต้องไม่พลาดเมนูนี้เลยเริ่มจากการนำกะทิไปปั่นรวมกับเนื้อทุเรียนจะใช้เป็นทุเรียนหมอนทองเลือกใช้ทุเรียนเนื้อนิ่มแต่อย่าให้แฉะมากเพราะอาจจะขมส่วนกะทิเลือกใช้แบบขวดหรือแบบกล่องหรือจะใช้กะทิสดก็ได้ตามชอบปั่นกะทิและเนื้อทุเรียนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนจากนั้นเราก็จะพักไว้ก่อนต่อไปเราจะมาทำส่วนผสมของไข่แดงโดยใช้ไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวสามารถใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้เสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีขั้นตอนต่อไปใส่ส่วนผสมของทุเรียนและกะทิที่เราปั่นไว้จากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่แป้งก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูเทแป้งเค้กและผงฟูผ่านกระชอนร่อนแป้งจากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมร่อนจนส่วนผสมของแป้งหมดจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วเมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงนี้ไว้ต่อไปเราก็มาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออกทาๆลงไปหรือถ้าไม่มีก็สามารถใช้น้ำมะนาวได้จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งจะใส่ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีใส่น้ำตาลทรายจนหมดจากนั้นเราก็จะตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มเมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศขั้นตอนต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ตีได้นี้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งไข่ขาวมาคนละรอบอย่างน้อย 2-3 รอบใช้ไม้พายหรือตะกร้อมือก็ได้ตามที่เราสะดวกแต่ควรทำด้วยความเร็วและเบามือหากคนผสมนานหรือคนผสมแรงเกินไปก็อาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กจิฟฟ่อนของเราไม่นุ่มฟูเมื่อคนตะล่อมจนเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถาดวันนี้เราจะอบใส่ถาดขนาด 7x7x2 นิ้วจะวางกระดาษรองอบไว้ที่ก้นถาดเทส่วนผสมที่ได้ลงในถาดจนหมดจากนั้นใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วและเป็นการไล่อากาศจากนั้นก็เคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศอีกครั้งอบที่อุณหภูมิ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ25นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นก็พักเค้กไว้ให้เย็นเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากถาดโดยการใช้มีดกรีดรอบๆทั้ง4ด้านจากนั้นก็คว่ำถาดลงแล้วก็ดึงกระดาษรองอบออกเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูแล้วก็หอมกลิ่นทุเรียนมากๆใครชอบทานทุเรียนต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยหลังจากพักเค้กไว้จนเย็นแล้วนำเค้กออกจากถาดแล้วจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็ตัดตามขนาดที่ต้องการแจกตัดขอบออกทั้ง4ด้านจากนั้นก็จะตัดออกเป็น4ชิ้นแต่ละชิ้นก็จะนำออกมาแบ่งครึ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนชิฟฟ่อนจะได้เค้กทั้งหมด8ชิ้นพอดีหน้าตาน่าทานนุ่มฟูแล้วก็หอมกลิ่นทุเรียนมากๆแต่ทดลองใส่กล่องกระดาษที่เป็นฐานสีขาวมีฝาใสขนาดประมาณ 9x9 เซนก็จะได้กล่องละ2ชิ้นพอดีเค้กซิฟฟ่อนทุเรียนสูตรนี้จะคิดว่าหวานกำลังดีแต่ถ้าเพื่อนๆกลัวจะหวานมากอาจจะลดน้ำตาลลงได้เล็กน้อยเค้กซิฟฟ่อนทุเรียนสูตรนี้ทำง่ายมากๆ
รสชาติอร่อยหอมฟุ้งทั่วบ้าน เป็นเค้กที่ทำง่ายทานง่ายไม่ต้องมีครีมหรือแยมก็อร่อยลงตัว ถ้าใครชอบลองทำดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกัน หรืออยากให้ทำเมนูไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลย